จริงๆอ่ะความฝันคือไม่ได้มีแบบว่าโกว่าเฮ้ยเราอยากจะแบบ3 ดาว 4 ดาวแต่จริงๆคือเราอยากทำร้านอาหารที่คนเข้าถึงเราได้อยากทำร้านสไตล์อย่างนี้แหละคือสไตล์ที่แบบเป็นเชฟเทเบิลเล็กๆอยากให้คนที่แบบไม่มีโอกาส experience มีโอกาส experience เชฟเทเบิลเราใช้เวลาไปกับอะไรไม่รู้เยอะเหมือนกันหมายถึงว่าเราก็เลยรู้สึกว่าแบบแล้วถ้าเราทำตรงนี้อีกเราแม่งเฟลอีกอะแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าไปก็คือทำเต็มที่เราอยู่ในซอยเปลี่ยวมากเพราะว่าตรงนี้เรียกได้ว่าเราอยู่ตรงนี้กันมาเป็นชั่วโมงไม่มีคนเดินมาสักคนเดียวซอยนี้มีชื่อว่าซอยแสนสบายหรือสุขุมวิท36ซึ่งเข้าซอยจากทางฝั่งพระราม4มาการที่เราอยู่ในซอยเปลี่ยวลึกขนาดนี้มันต้องสมกับเรื่องราวกินได้เพราะว่าเราไม่ได้มาร้านอาหารแบบอ๋อขับไปไหนคนก็เห็นมันเลยเป็นที่มาของเรื่องราวกินได้วันนี้เราจะพาพบกับเรื่องราวกินได้ของร้านอาหารที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเชฟเทเบิลที่ซ่อนอยู่ในบ้านคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันชื่ออะไรนะเขามีชื่อไหมเบนนะครับผมตอนนี้ทำร้าน Seasoning 36 อยู่ครับจริงๆอ่ะอยากจะนิยามตัวเองว่าอย่าเรียกเป็นร้านอาหารเลยเรียกว่าเหมือนแบบมากินข้าวบ้านเพื่อนแล้วกัน74/1เนี่ยคือบ้านของเชฟที่จะมาเป็นผู้รังสรรค์อาหารมื้อนี้ให้กับซอสเรื่องราวกินได้ตามไปนี่เรากำลังเข้ามาอยู่ในเราอย่าเรียกมันว่าร้านอาหารเลยดีกว่านี่เราอยู่บ้านคนนี่มีชั้นหนังสือมีคอมพิวเตอร์นี่เกมเมอร์วะเนี่ยโอ้โหมีเมาส์มีจออยู่ตรงนี้อ่ะสวัสดีครับเชฟสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับข้อแรกก่อนทำไมไม่มีป้ายข้างหน้าจริงๆกับร้านมันเพิ่งเปิดแล้วเราก็รู้สึกว่าป้ายมันจำเป็นไหมส่วนตัวไม่รู้สึกรายการแรกเลยปะรายการแรกอีกแล้วเห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่คือรายการแรกที่ได้เข้ามาถ่ายร้านนี้รายการอื่นก็หาไม่เจอใช่ร้านชื่อว่า Seasoning 36 ครับผม Seasoning 36ก็คือมาจากชื่อซอย36จริงๆคือมันมาจากว่า Seasoning อ่ะมาจากว่าซีซั่นที่แปลว่าฤดูกาลกับ Seasoning เรานึกถึงแบบการแบบหมักการปรุงรส36ก็คือมันมีคนใช้ชื่อ Seasoning ไปแล้ว36คือชื่อซอยเริ่มแรกทำอาหารไทยเป็นสไตล์โมเดิร์นไทยแต่ว่าช่วงหลังพอมีลูกค้าเข้ามาแบบลูกค้าประจำลูกค้าแบบที่มาหลายรอบเขาบอกอยากกินอย่างอื่นบ้างทำอะไรได้บ้างก็ลูกค้าก็รีเควสแบบทำ Japanese ได้ทำ French ได้ครับแต่คือเหมือนแบบถ้าเป็นสแตนดาร์ดอะก็คือไทยยังไงขอเมนูหน่อยมีเมนูมัสมั่นแต่หน้าตามันจะไม่มัสมั่นเท่าไหร่มันจะแบบไม่ใช่แบบเป็นแกงเป็นหม้อๆอย่างเราทำอย่างเงี้ยก็คือไก่เป็นแบบไก่ย่างหนังกรอบๆเสิร์ฟคู่กับมันบดแล้วก็มีซอสมัสมั่นเราพยายามจะคีปรสชาติความเป็นไทยไว้แต่ว่าหน้าตาหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะแบบไม่เหมือนเดิมเริ่มทำอาหารต้องย้อนกลับไปไกลเหมือนกันไกลสมัยที่แบบเหมือนเรียนมหาลัยอยู่ก็คือจบวิศวะจุฬาแล้วก็พอเราช่วงเราฝึกงานอะรู้สึกว่าเราไม่เอนจอยกับมันเราพยายามจะหาอย่างอื่นทำแล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนต่อเมืองนอกในจังหวะนั้นมันทำให้เราได้เจอตัวเองเหมือนว่าพอไปอยู่เมืองนอกปุ๊บกันซื้ออาหารอะไรเงี้ยราคาค่อนข้างสูงเราเริ่มทำอาหารเองเริ่มทำอาหารให้เพื่อนกินอะไรเงี้ยแล้วได้มีโอกาสที่แบบมีเจ้าของร้านอาหารไทยเห็นว่าแบบเฮ้ยน้องสนใจมาอยู่ในครัวไหมเราก็เลยเอาสิพี่ก็ลองดูระหว่างที่เรียนโทไปด้วยก็ทำพาร์ทไทม์ไปด้วยวันนั้นอายุเท่าไหร่ตอนนั้น20กลางจำเป็นที่เราถามประโยคนี้เพราะว่ารายการเราเจอแบบนี้เยอะคือเจอคนที่มาค้นพบว่าตัวเองจับอุปกรณ์ในครัวแล้วชอบตอนอายุมากแล้วคือไม่ได้บอก20กว่ามากนะคือมันมี30-40แต่ว่ามันก็เป็นจุดที่ไม่ได้เหมือนกับคนที่เรียนทำอาหารตั้งแต่เด็กซึ่งสิ่งมหัศจรรย์ก็คือรายการเราเจอมาเยอะนะคนที่มาจับกระทะตอนโตแล้วประสบความสำเร็จจนกลายเป็นแบบวันนี้ถามว่าทำไมถึงมาถ่าย Seasoning 36ยังไม่เป็นรายการอื่นมาเคยมาถ่ายยังไม่มีที่รู้จักในวงกว้างแต่วันนี้ในวงเล็กๆของเขาก่อนจะปิดโควิดเนี่ยเขาโอ้โหเรียกได้ว่าในวงสังคมแคบๆพูดนินทากันกระหน่ำนินทาไงครับหนาหูนินทาว่าบอกคนนี้มีฝีมือต้องมาถ่ายโอเคก่อนที่แบบเรียนโทอย่างเงี้ยถามว่าชอบอาหารไหมชอบแต่ไม่ได้ทำจริงจังชอบกินชอบดูชอบอ่านเกี่ยวกับอาหารไม่ได้ขนาดเนี้ยไม่รู้สึกว่าแบบโหอินกับมันมากเราอยู่กับมันได้ทุกวันไม่ได้ขนาดนั้นแต่พอที่เราแบบได้เข้าไปทำจริงๆแล้วได้แบบ hands on จริงๆเรารู้สึกว่าเรา enjoy กับมัน
ซึ่งเรียนโทตอนนั้นคือเรียนโทแบบสาขาอะไร MBA ครับ แล้วเรียน MBA จะจบไหม จบครับจบ อ๋อก็คือเรียนให้ จบ เหมือนเรียนให้ที่บ้านหรือว่า จะบอกว่าเรียนที่บ้านมันก็คือเรียนแหละไปเรียนตั้งใจเรียนแต่ว่าเรียนเนี่ยเป็นพาร์ทไทม์แล้วคือตอนที่ทำเราก็ยังไม่ตัดสินใจว่ากลับมาฉันจะเป็นเชฟฉันจะทำร้านอาหารคือ เราก็ไม่รู้จริงๆกลับมาเราจะได้ไหมพออยู่ที่อเมริกาปุ๊บกลับมาไทยแล้วก็ตอนแรกก็คือช่วยที่บ้านอยู่ แล้วก็มีโอกาสก็คือพี่พลตันทัศเสียนเขาเปิดรับสมัครเขาจะไม่ผิดตำแหน่งเขาจะมีแบบผู้ช่วยผู้จัดการร้านอาหาร แล้วก็มี personal assistant ก็คือผู้ช่วยเขาตอนแรกสมัครไปเป็นผู้ช่วยร้านแล้วเขาก็ไม่รับเพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์เราไม่เคยเรียนจบอาหารไม่เคยอะไรเลยแต่ว่าเขาเรียกไปสัมภาษณ์อีกตำแหน่งหนึ่งที่เป็น personal assistant เราไม่มีประสบการณ์ทำไมถึงเลือกรับเด็กที่ไม่มีประสบการณ์ไม่เคยทำรัฐไม่เคยเรียนไม่เคยอะไรเงี้ยวันนั้นทำไมพี่พลเขาถึงรับ จริงๆคือเขารับด้วยการแบบสัมภาษณ์แล้วเหมือนเราคุยกันถูกคอเหมือนเราตั้งแต่ตอนนั้นคือเราอ่านหนังสือที่เป็นหนังสือทำอาหารเมืองนอกเยอะเราคุยกับเขาแล้วเฮ้ยเดินเข้าไปบ้านตรงต่อออฟฟิศเขาข้างหลังจะเป็นชั้นหนังสือแล้วบอกเฮ้ยเล่มนี้เราเคยอ่านเราแบบเราชอบสูตรประมาณนี้แล้วแบบเหมือนคุยกันแบบถูกคอว่าแบบเราไม่ได้ดูสูตรอาหารเป็นสูตรอาหาร เราเวลาสมมติเราทำสปาเกตตี้จานหนึ่งพาสต้าจานหนึ่งเราจะหยิบสูตรพาสต้าสมมติบอลองเนสจานหนึ่ง10 สูตรมาหยิบมาดูกันว่าแต่ละสูตรมีข้อแตกต่างหรือมีข้อเหมือนอะไรเหมือนแบบเราตีความมันเป็นแบบมีความไซแอนซ์นิดๆ การเข้าไปทำตรงนั้นมันทำให้เราแบบเปลี่ยนความคิดหรือแบบตัดสินใจไปทำอย่างนั้นยังไงครับ พอไปทำปุ๊บในวงการอาหารมันกว้างกว่านั้นเยอะพอไปอยู่รายการทีวีมันเห็นอะไรมากขึ้นสมมุติเราอยู่ร้านอาหารไทยสิ่งที่เราจะเห็นก็คืออาหารไทยแต่พอไปอยู่ในรายการทีวีสิ่งที่เราเห็นมันต่างออกไปคือลูกค้าพาสต้าเราต้องทำพาสต้าลูกค้าขนมเราต้องทำได้เราเห็นอะไรที่กว้างมากๆแล้วสิ่งที่ได้จากเขาคือเราได้เรียนรู้เบสิกของทุกอย่างแล้วมันดีอย่างหนึ่งคือเราได้หาความรู้เข้าตัวเองตลอดเวลาเพราะเราต้องอ่านหนังสือดู YouTube ดูนู่นนี่หาความรู้เข้าตัวตลอดเวลามันเหมือนแบบมีคนจ่ายตังค์คุณเอาเงินเดือนไปหาความรู้เพิ่มเฮ้ยเอาดิไม่เอาได้ไงวะ ตอนนั้นเราทุ่มเทขนาดไหน ทำงาน6 ถึง 7 วันเข้าออฟฟิศถ้าวันที่มีถ่ายรายการเข้าออฟฟิศ6 โมงตี 5ออกจากออฟฟิศประมาณ4 ทุ่มกลับมาทำตรวจเทปต่อเสร็จตี 2อะไรอย่างเงี้ยก็คือวนลูปไปเรื่อยๆแบบ ก็คือเหลือเวลาพักแค่แบบ 4 ชั่วโมงประมาณวันหนึ่งวัน4 ชั่วโมงอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยเราตอนแรกเขาคงกลัวว่าแบบถ้าเราไปแล้วเราจะไม่ชอบหรือเปล่าเขาคือเหมือนแบบให้เราเอาเต็มที่เลยปีครึ่งคุณอยู่กับมันได้คุณยังทำไปได้คุณยังแฮปปี้กับมันเชิญ คนจะมายืนเชฟเทเบิลแบบนี้มันต้องมีสถาบันรับรองนิดนึง พอทำไปประมาณปีครึ่งก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยเราโอเคเราจะเดินทางสายนี้แหละคราวนี้ตัดสินใจแล้วว่าขอไปเรียนทำอาหารนะเพราะว่าไม่เคยเรียนทำอาหารขอสักหน่อยเถอะเราก็เลยคุยกับที่บ้านก็คือโชคดีที่แบบที่บ้านโอเค บินกลับไปนิวยอร์กตอนนั้น26 27ประมาณเนี้ย คราวนี้มีการศึกษาเรียกว่ามีการศึกษาแล้วในวงการเชฟไม่เกี่ยวกับวิศวะในการมีการศึกษาแล้ว มีชื่อชั้น ก็เลยกลับมาอีกทีกลับมาเมืองไทยอีกที แต่ว่าตอนที่อยู่ที่นู่นก็ฝึกงานอยู่มิชลิน2 ดาว อยู่ร้าน2 ดาวด้วยแล้วก็เลยกลับมาแล้วก็เลยเป็นที่มาของการเริ่มทำอาหารในเมืองไทย ใช่ครับ พอเราอายุประมาณ27 28มันก็แก่แล้วเราใช้เวลาไปกับอะไรไม่รู้เยอะเหมือนกันหมายถึงว่าเราก็เลยรู้สึกว่าแบบแล้วถ้าเราทำตรงนี้อีกเรามันเฟลอีกแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าไปก็คือทำเต็มที่ พอกลับมาปุ๊บเราก็ได้มีโอกาสไปทำอยู่ในร้านอาหารไทยไปอยู่ Never Ending Summer พออยู่สักพักหนึ่งพี่พลเรียกตัวกลับไปก็ทำอยู่แบบสักพักหนึ่ง ทำไมก่อนเข้าไปอยู่ในร้านอาหารเรียกว่าชื่อดังวันนั้นอะไรทำให้ตัดสินใจว่าจะออกจากระบบธุรกิจ F&B ไปอยู่ในธุรกิจบันเทิงเพราะของพี่พลเป็นบันเทิงมากกว่าถูกไหม พออยู่ในร้านจริงๆการ develop มันจะได้ประมาณนึงหมายถึงว่าเราจะได้สิ่งที่ต่างกันคือเราทำเป็นรูทีนทำเหมือนกันทุ ค กวั วาน ม เลย อิสระทั้งเรื่องความคิดทั้งเรื่องวิธีการปฏิบัติ หรือว่าแม้แต่การพัฒนาตัวเองในการลองนู่นลองนี่ลองผิดลองถูกแล้วตัดสินใจออกมาเพราะอะไร จริงๆก็คือมันถึงจุดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราก็อายุประมาณนึงแล้วตอนนั้นมัน31เราเริ่มอยากทำอะไรของตัวเองบ้างอยากลองเริ่มอะไรของตัวเองบ้างก็ออกมาเปิดร้าน คนมักจะมองว่าที่บ้านมีเงินนี่ถึงแบบสามารถแบบไปอยู่ตรงนั้นได้อะไรคือสิ่งที่เงินให้เราไม่ได้ กับอาชีพนี้เหรอ passion คุณมีไงไหนคุณจะไปเรียนที่ไหนก็ได้แต่พอเข้าไปทำจริงๆการที่เราจะ
อยู่รอดการที่เราจะยืนหยัดอยู่มันได้มันคือตัวคุณเองละมันไม่เกี่ยวกับเงินละต่อให้มีเงินแบบเยอะมากๆเข้าไปทำงานแล้วแบบไม่ไหวมันก็สุดท้ายก็ทำไม่ได้ยังรู้สึกว่าแพชชั่นอะความเป็นตัวคุณคือสิ่งที่แบบทำให้เป็นทุกวันนี้โอเคเห็นด้วยว่ามีเงินมันเปิดโอกาสมันเป็นตัวที่เปิดโอกาสให้เราแต่สุดท้ายถ้าสมมติมีคนเปิดโอกาสมาแต่แบบเราไม่พร้อมมันก็คือแบบความเป็นตัวเราความ passionate ของเราที่แบบอยากจะอยู่ตรงเนี้ยอันนี้คือปลาอะไรครับเชฟ ปลากุเลาครับปลากุเลาเป็นปลาที่ถ้าเคยได้ยินเขาเอาไปทำพวกปลาเค็มแต่ว่าตัวนี้เป็นปลากุเลาสดแต่เราหมักเกลือนิดนึง15 นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับให้เนื้อเขาเฟิร์มขึ้น แล้วทำไมต้องเป็นปลาทูเราทำไมไม่แบบกระพง เรารู้สึกว่าคนไทยอ่ะไม่รู้เอาจากเพื่อนคนไทยคนกรุงเทพแล้วกันติดปลากระพงทั้งที่ปลาอย่างอื่นมันมีเยอะแยะที่แบบมันอร่อยด้วยนะแต่ก็ไม่รู้ทำไมเขาไม่กินกันแล้วอันนี้คือตอนแรกเราก็ไม่รู้จักแล้วก็แบบเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบถามแม่ค้านี่คือปลาอะไรแล้วแบบลองซื้อมากินแล้วเอ้ยมันอร่อยนะก็อยากให้คนอื่นได้ลองกินบ้างเท่านั้นเองในฐานะคนกินแล้วกันจริง ๆ การทำอาหารความหลากหลายมันมีทุกเรื่องอะไม่ว่าจะเป็นแบบผักที่รสชาติต่างกันปลาก็เหมือนกันปลานี่มันยิ่งหลากหลายเลยในทะเลนี่แบบที่เรากินปลากระพงจนคุ้นเคยเพราะว่าปลากระพงมันหนึ่งคือมันเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะที่เลี้ยงกันแล้วก็กลิ่นมันน้อยสองคือเนื้อเยอะก้างน้อยเรียกด้วยเท็กเจอร์ถือเป็นปลาที่เท็กเจอร์ดีอันดับต้นๆแล้วกันแต่ปลาอื่นมันก็เหมือนกับการเราไปเจอแบบหมูคุโรบุตะไก่ตะนาวสีมันมีความหลากหลายที่จริงๆโลกอาหารมันกว้างใหญ่มากแน่นอนนะถ้าในมุมของพ่อแม่เราเคยคุยกับเขาไหมว่าแบบณวันนั้นเขารู้สึกยังไงว่าเขาอะไรเงี้ยกับเราอย่างไรไม่เคยคุยลงไปลึกๆแต่โชคดีที่บ้านอ่ะเป็นบ้านที่แบบค่อนข้างปล่อยอยากทำอะไรก็ทำเอาให้รอดละกันเท่านั้นเองเขาช่วยซัพพอร์ตแต่คุณก็ต้องทำให้เห็นด้วยว่าคุณทำมันได้เมนูแรกเป็นต้มข่าครับผมแต่ว่าจะเสิร์ฟเป็นต้มข่าเย็นครับปลากุเลาต้มข่าเย็นปลาก็คือจริงๆถ้าวิธีแร่มันจะแบ่งหลักเป็น2ชนิดก็คือปลาที่เป็นผสมเป็นกลมๆปลากระป๋องปลาเก๋ามันจะแร่เหมือนกันหมดกับอีกพาร์ทนึงก็คือปลาที่เป็นเขาเรียกว่า flat fish ปลาแบ่งก็พวกปลาลิ้นหมาปลาตาเดียวแต่วิธีการปรุงเนี่ยเราก็ต้องซื้อมาลองอันนี้ผมก็ซื้อมาลองชิมเอามาย่างเอามานึ่งเอามาต้มเอามาทอดดูว่ายังไงเพราะแต่ละตัว texture เขาจะไม่เหมือนกันเนาะตัวเนื้อสัมผัสจริงๆเมนูนี้อินสไปร์มาจากเมนูของประเทศฟิจิเมนูเขาจะมีเมนูหนึ่งที่เรียกว่าโคโคดะเขาจะเป็นไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินเมนูซูบิเช่ป่ะก็คือมันจะเป็นปลาดิบแล้วก็คลุกกับพวกน้ำมะนาวแต่ของฟิจิเนี่ยที่เป็นโคโคดะเขาจะใส่โคโคนัทมิลค์ลงไปด้วยแล้วพอเราดูแล้วมันดูเป็นตัวที่แบบเรียกกันเป็นไทยที่มีความเปรี้ยวมีความหวานแล้วก็เรามานึกถึงว่าเฮ้ยแล้วของไทยมีอะไรที่มันมีความเป็นโคโคนัทมิลค์กับพวกนี้ได้บ้างเราเป็นนึกถึงตัวที่เป็นต้มข่าแต่เราก็เสิร์ฟเป็นเย็นแทนถ้าเป็นร้อนมันจานแรกมีความรู้สึกว่ามันควรจะมีความแบบสดชื่นนิดนึงรีเฟรชนิดนึงซึ่งพอได้ทำของทุกชาติแล้วทำอาหารไทยตอนที่กลับมาไทยนี่แหละครับตอนที่กลับมาไทยตอนอยู่เนเวอร์รู้สึกว่าเฮ้ยอาหารไทยมันมีอะไรมากกว่าที่แบบที่เราเคยกินตอนเด็กๆเรายิ่งพอเรามาเดินตลาดเราเห็นวัตถุดิบไทยหลายๆอย่างที่แบบทำไมคนไม่เอามาใช้กลายเป็นว่าคนที่ใช้พวกผักพื้นบ้านจะเป็นร้านอาหารไฟเดนิ่งหมดเลยร้านอาหารทั่วไปกับผักมันก็กำละ10 บาทเหมือนกันทำไมคนไม่เอามาใช้เราพยายามอยากจะใช้วัตถุดิบพวกนั้นให้มากขึ้นเขาเรียกต้มข่าปลากุเลาเย็นเราจะเริ่มจากน้ำต้มข่าก่อนนะอันนี้ดูซื่อๆมากนะครับเย็นชื่นใจเราจะลองดูฝีมือการทำปลาของเชฟนะครับถ้าถามแบบเรื่องของไฟเดนิ่งนะมันเป็นการเปิดแพลเลตที่ปกติมีอะไรเปิดแพลเลตก่อนมาเลยอันนี้เริ่มมาถึงนั่งเจอนี่เลยอันนี้ก็คือเริ่มเจออันนี้เลยเป็นคนที่รุนแรงมากอันนี้ต้องรอดูต่อไปเลยเพราะว่าการที่เขาจะเปิดแพลเลตคนด้วยต้มข่าที่มีกะทิมีความเผ็ดของน้ำมันพริกมีความเปรี้ยวของผิวมะนาวมีปลากุเลาที่มันมีกลิ่นค่อนข้างชัดเจนเพราะนั้นจานต่อไปต้องถึงนะแต่จานนี้ถือว่าอร่อยนะคือจริงๆพยายามเปลี่ยนเมนูให้บ่อยบางเมนูหรือแบบเปลี่ยนทุกเมนูมันแล้วแต่เพราะเราส่วนหนึ่งเรารู้เลยอย่างที่บอกไปว่าเราไม่ชอบรูทีนเราเป็นคนขี้เบื่อเราต้องหาอะไรที่ทำให้เราไม่เบื่อเราเปลี่ยนเมนูบ่อยไม่ใช่เพราะว่า
เรากลัวลูกค้าเบื่ออย่างเดียวเราเนี่ยแหละกลัวตัวเองเบื่อเราต้องพยายามคีปตัวเองให้สนุกไปเรื่อยๆให้ refreshing ไปเรื่อยๆให้ได้ทำใหม่ๆไปเรื่อยๆเพื่อแบบไม่งั้นวันหนึ่งสุดท้ายเราก็เฉาตายหมายถึงว่าเราก็คงเบื่อตายจานต่อไปเป็นอะไรครับเชฟ เป็นซุปครับผมเป็นต้มโคลง อันนี้คืออะไรครับ มะเขือเทศครับผมเป็นมะเขือเทศบิจินมะเขือเทศญี่ปุ่นที่ปลูกในไทยแล้วเอาไปลอกผิวแล้วก็ไปดองในตัวดาชิกับโชยุ อันนี้คือปลาอะไรครับเชฟ ก็คือปลากุสลาดหรือปลาเก๋าแดง ถ้าเป็นด้านนอกอ่ะตัวด้านนอกเขาจะเป็นสีแดงแล้วก็จะมีจุดเป็นสีฟ้า อ๋อนี่คือเนื้อสดๆเป็นอย่างนี้เลย เนื้อสดๆครับ เชฟคิดได้ไงอะครับว่าที่คนเขาพูดกันว่าอาหารไทยอร่อยที่สุดในโลก เรียกว่าถูกปากที่สุดในโลกแล้วกัน ถูกปากคนไทย เพราะว่าเราโตมากับสิ่งนั้น หยิบคนฝรั่งเศสมากินอาหารไทยก็คงแบบเผ็ดเว้ยกินไม่ได้ รับไม่ไหว ใช่มันคือเพราะเราโตมากับสิ่งเนี้ยผมว่า180แบบคนเกิดที่นั่นโตกับอะไรเขาจะบอกว่าอันเนี้ยแม่งอร่อยสุดละถูกไหม เพราะ ก็ ฉะนั้นจะมาวัดไม่ได้ว่าอะไรอร่อยสุดในโลก ใช่ใช่ใช่ นอกจากมันจะเป็นรสกลางที่แบบ เพราะว่าเหมือนแบบถ้าสมมติว่าหูกะปิเจ้านี้แม่งโคตรอร่อยเลย แต่คนฝรั่งเศสมากินแบบโคตรเหม็นเลยว่ะมันก็ไม่ได้อะคือแบบ เหมือนคนไทยเราไปกินชีสกินอะไรหนักๆ ใช่ใช่เราก็แบบไม่เก็ตหมายถึงว่าแบบบลูชีสโคตรอร่อยฮะไม่เข้าใจเราก็ไม่เข้าใจเขา ดูสิเห็นไหมดูความแน่นของมันนะดูนะ เห็นไหมมันแน่นมากคุณผู้ชมนี่มันเป็นริมๆอย่างนี้ในซองเห็นไหมเอานะโอ้โหปลาแบบนี่อร่อยว่ะ ณวันแรกที่เราตัดสินใจเดินในทางสายอาหารครับที่มีความฝันกับมันไหมว่าเราอยากจะไปให้ถึงไหน จริงๆอ่ะความฝันคือไม่ได้มีแบบว่าโกว่าเฮ้ยเราอยากจะแบบ3 ดาว 4 ดาว หรืออะไรก็ว่าไปแต่จริงๆคือเราอยากทำร้านอาหารที่คนเข้าถึงเราได้ อยากทำร้านสไตล์อย่างนี้แหละคือสไตล์ที่แบบเป็นเชฟเทเบิลเล็กๆ อยากให้คนที่แบบไม่มีโอกาส experience มีโอกาส experience เชฟเทเบิลสักครั้งหนึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อีกแบบหนึ่งนะ เหมือนแบบอาจจะแบบทำงานเงินเดือน 20,000 30,000 แต่แบบวันหนึงคุณมีวันพิเศษ ใช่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  เก็บเงินมาลองกิน มันคงทำให้เขาแฮปปี้มากๆอ่ะหมายถึงว่ามันคือ experience ใหม่อ่ะการกินข้าวมันไม่ใช่แค่แบบเอาใส่ปากกินอร่อยละมันมี experience มีอะไรอย่างนี้มากขึ้น เรารู้สึกว่ามันน่าจะทำให้เขาแฮปปี้เนาะเรารู้สึกว่าบางทีร้านอาหารบางครั้งอะราคาคือแบบ 6,000 8,000 10,000เรารู้สึกว่ามันก็แพงนะ มันก็จะมีคนในกลุ่มที่แบบบางทีเขาอยากลองแต่แบบโหราคาอย่างนี้คือบ้าเหรอทำงานกี่เดือนอะ อันนี้เราใช้เทคนิคอะไรในการทอดครับ เสียครับแผ่นเสีย ทำไมเราถึงเลือกเอาไปเคี่ยวก่อนเพราะปกติมันสมั่นมันจะไก่มันจะค่อนข้างไก่ต้มปะ มันฝรั่งมันก็นิ่ม แกงมันก็นิ่ม ต้มอีกก็นิ่มอีก อย่าไปนิ่มกับมันเลยพอละรู้สึกว่ามันในจานหนึ่งมันควรจะมีแบบหลายๆ texture นิดนึง ปกติมันต้องใส่กะทิใช่ไหมที่นี่เลือกกะทิกล่องหรือกะทิสด ตัวแกงใช้กะทิสด ตัวมันบดใช้กะทิกล่อง เคยลองเอากะทิสดมาทำมันบด มันไม่อร่อย กะทิกล่องมันมีความ stable กว่า แต่ตัวแกงอ่ะใช้กะทิสด มันมีความหอมกว่า มันมีความอย่างนี้กว่า มันค่อนข้างชัดเหมือนกันความหอมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคอร์สนี้มันได้แรงบันดาลใจมาจากมัสมั่นก็คือทำมัสมั่นไก่นั่นแหละ ใช่ แล้วเขาก็ใส่แมชโพเตโต้ลงไป เพิ่มความเปรี้ยวลงไปด้วยส้มซ่ากับผิวส้มซ่า เพื่อให้เกิดมีความขมใช่ไหม ใช่มี เปรี้ยวและขม ใช่ นี่ แล้วจริงๆเขาไม่ได้เสิร์ฟกับข้าวเพราะเขาให้กินกับแมชโพเตโต้ แต่ว่า ข้าวมันลูกทุ่ง เนี่ยที่คิดไว้ก็คือปกติเขาจะใส่ในมัสมั่นมันจะมีฝรั่งเป็นชิ้นๆ ตัวนี้ก็คือปรับให้อยู่ในรูปของแมชเบโต้แต่ว่าใช้กะทิแทนครีมกับเนย เพื่อให้มันกลืนไปกับตัวแกง คือ texture เขาตั้งใจให้มันหยาบ เพื่อให้รู้สึกเหมือนเวลาเรากินมันฝรั่งเป็นลูกอยู่ในมัส ใน มั่น มัสมั่น โอ้โหแต่น้ำมัสมั่นแบบโหวิน้ำของมัสมั่นอร่อยมากอ่ะเราลองไก่กันนะเราลองกับข้าวนะ เพราะว่าข้าวมันลูกทุ่ง ความเปรี้ยวของส้มซ่านะ มันตัดให้แกงมัสมั่นที่มีรสชาติดีอยู่แล้วมันแบบ อื้อหือ แ
แล้ววันนี้ล่ะพี่ความฝันมันยังเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าสมมติมันพอมาทำอาหารบางทีเราก็รู้สึกว่าถ้ามีอะไรห้อยท้ายมีอะไรแบบติดชื่อรางวัลมันก็คงดีมากขึ้น ระดับหนึ่ง ใช่มันก็คงดีขึ้น แต่ถามว่าสิ่งที่เราแฮปปี้คือการที่แบบลูกค้ามากิน เรามาคุยกันคุยเหมือนเป็นเพื่อนเขาชอบเขากลับมา เราเจอเขาใหม่ รู้สึกว่าเรามีเพื่อนเพิ่มขึ้น เพราะจริงๆร้านเนี้ยเริ่มต้นประหลาดมาเริ่มต้นคือการที่แบบมีคนคนหนึ่งใน IG ไม่รู้จักกันทัก IG มาว่าเฮ้ยอยากกินข้าวจังเลยอยากกินข้าวแบบเขาเห็นเราลงรูปไปเรื่อย เขาอยากกินข้าวแบบในไอจีเรา ๆ ใช่ใช่ใช่ แค่นั้นเลย ใช่เราก็เลยเอามาสิ อ๋อ เราก็เลยทำแล้วมา1 คน เราก็ทำให้กิน แล้วจากนั้นแบบพอเพื่อนเราเห็นก็แบบเฮ้ยกินบ้างกินบ้างกินบ้างไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ใช้ร้านนี้เป็นเหมือนแบบในเมื่อเราไม่มีเวลาออกไปหาเพื่อนงั้นเพื่อนก็ต้องมาหาเรา แล้วเราก็สร้างเพื่อนใหม่ๆไปเรื่อย นี่คือจุดเริ่มต้นจริงๆของ ๆ ใช่จุดเริ่มต้นจริง ๆของ Seasoning 36 โอเค ก็จริงๆ ปีเนี้ยคิวปี 2021 คือเต็มหมดแล้ว ก็คือเราจะเริ่มเปิด คือฟูล31ธันวาไปหมด 31 ธันวาเต็มหมด จะเริ่มเปิดให้จองของปี 2022 คือเดือนพฤศจิกายนก็คือให้ทักเข้ามาทาง IG Seasoning 36 หรือว่า Facebook หรือว่า Line จริงๆอ่ะเราโฟกัสอยากให้มา 6-8 คน เพราะว่าเราอยากให้รู้สึกว่าเหมือนมันให้มากินข้าวเป็นบ้านเพื่อนมันควรจะมีความสนุกในการกิน แล้วจอดรถที่ไหนยังไง ก็จอดก็คือหน้าบ้าน แล้วก็เปิดเฉพาะตอนเย็น ตอนเย็น วัน อังคารถึงพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์ แล้วก็อย่าลืม subscribe Sauce Channel เรื่องราวกินได้ YouTube นะ กดไลค์แฟนเพจ Branding ใน Facebook นะ กดไลค์แฟนเพจ iTan แทนไว้ทันใน Facebook ใครหาช่อง iTan Channel ใน YouTube เจอ 100 คนแรกเดี๋ยวมีรางวัล สุดท้ายนะสำคัญที่สุดเลยอย่าลืมกดติดตาม Instagram iTan แล้วก็เทปที่แล้วใครดูรู้ใช่ไหมเสื้อเพจมาร์คซื้อที่ไหน เสื้อตัวนี้ไม่ต้องสนใจเขาขายหมดไปแล้ว ซื้อเพจมาร์คกูยังไม่สวัสดีเดี๋ยวมึงตัดตอนนี้ออกกูต้องเก็บขายของไว้แล้วค่อยสวัสดีมึงจะได้ตัดออกไม่ได้หรือกูจะพูดว่าอย่าลืมซื้อเสื้อเพจมาร์คสวัสดีครับคุณผู้ชม ไม่ได้ ตัดไม่ได้ตัดไม่ได้ จบแล้ว และนี่ก็คือคอร์สสุดท้ายจริงๆ คือไม่จะเรียกว่าคอร์สเลย เรียกว่าของหวานปิดท้าย 6 คอร์ส ถ้าคนชอบขนมไทยต้องถูกใจสิ่งนี้มาก เพราะไอ้สาคูที่มันมาจากต้นสาคูจริงๆอ่ะมัน texture มันไม่เหมือนกับสาคูที่มาจากแป้ง ที่เรากินกันในสาคูไส้หมู ยังไงครับมันเด้ง มันไม่มีหมู